เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกใส่ศูนย์การค้าในเมืองเมลเบิร์นของออสเตรเลียและระเบิดไฟลุกไหม้เครื่องบินเล็กเช่าเหมาลำประสบอุบัติเหตุตกใส่อาคารศูนย์การค้า DFO ใกล้สนามบินเอสเซนดอนในนครเมลเบิร์นของออสเตรเลียเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นตรงกับเวลา 5 นาฬิกาในประเทศไทยโดยหลังพุ่งชนอาคารเครื่องบินได้ระเบิดไฟลุกไหม้ตำรวจรัฐวิกตอเรียยืนยันว่าเครื่องบินลำดังกล่าวมีนักบินและผู้โดยสารรวมทั้งหมด 5 คนโดยเครื่องบินตกบริเวณด้านหลังร้านขายเฟอร์นิเจอร์และร้าน JB Hi-Fi ต่อมานายแดเนียลแอนดรูสผู้ว่าการรัฐวิกตอเรียแถลงว่ามีผู้เสียชีวิตหลายคนจากอุบัติเหตุครั้งนี้ซึ่งนับเป็นอุบัติเหตุด้านการบินพลเรือนที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 30 ปีของรัฐโดยทางการจะได้มีการแถลงเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บบนเครื่องบินและภายในศูนย์การค้าที่ชัดเจนต่อไปเมื่อนักดับเพลิงควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว